เขาอย่าปิดเขาจะดูเคาน์เตอร์นี่ก็ปิดเขาก็เปิดแล้วก็ปิดเนาะ 띵동띵동 언니 가야 돼. มีข้าวผัด แล้วเขาก็บอกมีข้าวผัดจุ่มสมองก่อน 그거 해가지고 뭐 하는데요? 먹방 올리는 거야? 라이브에? 라이브에? 타일랜드 라이브? เว้น ชิม ดู กินพูดเยอะ 야, 돈 얼마 벌어? นะ 돈 이거 라이브 하면 돈 โน่โน่โน่ 너? หอยคาง เอ๊ะ